บุญที่ใหญ่ที่สุด144 ปีมีครั้งกับคนกว่า400 ล้านคนนี่ค่ะไฟที่เราเห็นทั้งหมดนะคะสะพานชั่วคราว35แห่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่องานมหากุมภเมลาทุกคนว่าดูบริเวณจัดงานทุกคนงานใหญ่ของใหญ่จริงๆตอนนี้เวลาตี 5พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะบริเวณที่มวลน้ำมาเจอกัน พื้นที่นี้มีพลังมหาศาลอย่างมากมินกำลังจะเดินทางไปร่วมงานแสวงบุญที่ใหญ่ที่สุดที่มนุษย์โลกเคยรู้จักทุก144 ปีมี1ครั้งกับงานมหากุมภเมลาที่คนกว่า400 ล้านคนต่างเดินทางมาโดยมีเป้าหมายที่จะต้องการจุ่มตัวลงในบริเวณที่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์3สายมาบรรจบกันค่ะNow, one of the world's largest religious festivals starts today in India. The Maha Kumbh Mela. 400 million Hindu pilgrims are expected to take part in India's Maha Kumbh Mela religious festival. โดยช่วงเวลาสำคัญนี้กินระยะเวลา 45 วัน เป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวเรียงตัว และกระแสน้ำเกิดการเคลื่อนไหวแบบ vortex หรือหมุนวน สร้างพลังงานอันมหาศาลที่ถ้ามนุษย์อย่างเราซึ่งมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง 72% ได้จุ่มตัวลงไป เราก็จะได้รับพลังงานอันมหาศาลนี้จากธรรมชาติด้วยค่ะ และเพราะช่วงเวลานี้มีทุก144 ปีนั่นหมายความว่าหลายๆคนในตลอดช่วงชีวิตของตัวเองก็จะไม่มีทางได้สัมผัสกับมหากุมภเมลาเลยค่ะดังนั้นเลยไม่น่าแปลกใจที่จะมีคนจำนวนมหาศาลเดินทางมาที่นี่โดยเมืองที่เราจะเดินทางไปชื่อว่าเมืองปรายากาจซึ่งเพื่อนๆที่ไปร่วมงานกันมาแล้วก็บอกว่าโอ้โหคนเยอะมากจริงๆและที่พักส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นเต็นท์ที่สร้างขึ้นชั่วคราวตั้งอยู่ริมแม่น้ำทั้งหมดเลยนะโดยเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะจุ่มตัวลงไปแม่น้ำเราต้องตื่นแต่เช้ามากๆอาจจะแบบตี 4 ตี 5เพื่อที่จะจ้างเรือออกไปยังจุดที่เขาจะลงน้ำกันซึ่งเป็นจุดที่แม่น้ำ3สายคือแม่น้ำคงคายามุนาและก็สรัสวดีมาบรรจบกันค่ะเอาเป็นว่าครั้งนี้มิ้นจะเดินทางไปจุ่มตัวรับพลังงานจากสายน้ำกับงานที่144 ปีมีครั้งมหากุมภเมลางานเทศกาลแสวงบุญที่ใหญ่ที่สุดที่มวลมนุษยชาติเคยรู้จักกันเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปกันครั้งนี้มิ้นก็ทำประกันการเดินทางกับชับ Travel Buddy ไว้อีกแล้วก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่ามิ้นทำหลายปีค่ะครั้งที่แล้วกลับมาจากอินเดียก็ป่วยเคลมกับชับได้เลยเพราะว่าประกันการทางของชับ Travel Buddy เนี่ยนะคะนอกจากเขาจะดูแลเราระหว่างการเดินทางไม่ว่าจะเครื่องดีเลย์กระเป๋าใหม่มาโดนปล้นป่วยไข้เกิดอุบัติเหตุต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรต่างๆกลับมาถึงไทยถ้าเราป่วยภายใน3วันหลังจากที่กลับมาเขาก็จะดูแลเราต่อไป21วันค่ะและอย่างหนึ่งคือชับ Travel Buddy นะถือว่าครอบคลุมแทบจะทุกประเทศทั่วโลกแล้วก็แทบจะทุกกิจกรรมเลยมิ้นทำมาตลอดหลายปีก็บอกเลยว่าไม่เคยผิดหวังเลยจริงๆแล้วเขาก็ไม่เคยผิดหวังกับการที่มิ้นเคลมประกันบ่อยๆก็ถือว่ามิ้นยังเป็นลูกค้ากับเขาอยู่เนี่ยนะตอนนี้ประกันภัยการเดินทางต่างประเทศชับมีแคมเปญชับบัดดี้เที่ยวทั้งทีไปกับพี่ชับคุ้ม2ต่อเมื่อซื้อประกันภัยการเดินทางแผนต่างประเทศระหว่างวันที่1มีนาคมถึง31พฤษภาคมปี68ต่อที่1รับส่วนลดทันที 18% ต่อที่2รับช้อปปี้อีโค้ดสูงสุด700 บาทเมื่อซื้อประกันการเดินทางตั้งแต่500 บาทขึ้นไปหรือรับ Apple AirTag เมื่อซื้อประกันการเดินทางรายปี 8,000 บาทขึ้นไปแค่กรอกโค้ด IRA 18ย้ำนะคะ IRA 18ค่ะเดินทางไปไหนก็อย่าลืมทำประกันกับชับ Travel Buddy นะคะไปพร้อมแล้ว400 ล้านคนใช่ไหมไหวอยู่แล้วไปค่ะเรามาอยู่ที่เมืองพาราณสีแล้วเรียบร้อยนะคะจากเมืองพาราณสีนะเดี๋ยวเราจะต้องนั่งแท็กซี่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับความติดของรถนะเพื่อไปที่เมืองปรายากาศค่ะจริงๆแล้วที่เมืองปรายากาศเนี่ยก็มีเครื่องบินไปลงแต่ว่าตอนนี้ตั๋วเต็มหมดแล้วรถไฟก็เต็มหมดแล้วเช่นกันเดี๋ยวเรารอแท็กซี่มารับแล้วก็ไปที่ปรายากาศกันค่ะนี่ค่ะคือมิสเตอร์กาเนชคนขับแท็กซี่ของเรานะคะ How long does it take until Prayagraj? 230 hours
and 130 kilometer. Okay, perfect. No traffic. Very traffic. Oh, very traffic. Traffic. Okay. Very traffic. แวะกินข้าวสักครู่นะคะ เป็นร้านอาหารที่อยู่ตรงไฮเวย์เลย เป็นอาหาร vegetarian. No garlic, no onion, Yeah. not spicy, okay? Okay, normal. Normal, not spicy. Oh, yeah. Thank you so much. Okay. สั่งไปไม่แน่ใจว่าจะได้อะไรมาเหมือนกัน ร้านอาหารนี้ก็จะเหมือนอยู่บนไฮเวย์นะที่คนเขาเหมือนมาจอดแวะกินกันอะไรเงี้ย ได้มาแล้วค่ะ กระบวยดาว ก็คือถั่วเอง แล้วก็ข้าว บอกเขาว่าไม่ใส่หอมใหญ่กระเทียมพริกยังซัดวิกอยู่ประมาณนึง คนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเรากินซัดวิกด้วยเหตุผลทางศาสนาหรือเปล่าก็ไม่ใช่ เพราะไม่เป็นเรื่องของศาสนาอะไรเลยมันเป็นเรื่องของร่างกายล้วนๆจะใส่ปีกฟูดแต่มันก็คืออาหารที่พอกินเข้าไปแล้วอะร่างกายไม่ต้องใช้พลังงานในการย่อยมาก ดังนั้นแปลว่ามันก็มอบพลังงานให้กับเราได้ทันทีเหมือนเราเอารถไปเติมน้ำมันแล้วมันก็แบบปุ๊บแล้วเราก็มีแรงดูซิว่ามิ้นท์อร่อยกว่าหรือของเขาอร่อยกว่ากินมันเพลินกินได้นะเพลินพริกไทยเขาเยอะดิอ่ะแต่มิ้นทำจริงมิ้นก็ทำอร่อยประมาณนี้ชมตัวเองปะชมตัวเองคนเรามันก็ต้องชมตัวเองไปกันต่อค่ะทุกคนพระอาทิตย์ก็ค่อยๆรับขอบฟ้านะไปถึงนู่นก็น่าจะมืดพอดีนะแล้วก็ยิ่งเข้าใกล้ก็ดูเหมือนว่ารถจะยิ่งติดขึ้นเลยนะยังไม่ถึงบรรยากาศเลยนะ รถติดแล้วอ่ะดูดิเหมือนถนนปิดอ่ะแล้วเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายลงมาค่ะไปไหนไม่รู้ Where will you go? กุมกุตีรปายากาศ Kum Kutir? Yes. Kumbh? Yes, kum. กุม Foreigner बता देना foreigner जाने देंगे บอกว่าคนต่างชาติไปได้เลย आपको नहीं रोकेगा आप जाइए वहाँ पीछे. Foreigner are allowed not allow हाँ allowed เอา allow foreigner allow Allowed, okay allowed. oh thank you ตำรวจเขาบอกแล้วนะคะว่าเราสามารถกลับไปทางเดิมแล้วก็บอกเขาว่ามีต่างชาติอยู่บนรถแล้วก็ขอให้รถเราผ่านไปได้ก็งงเหมือนกันนะบอกให้ต่างชาติต่างผ่านได้แต่คนท้องถิ่นไม่ได้อย่างงี้หรองงเหมือนกันไหนเรามาดูกันว่าต่างชาติผ่านได้จริงหรือเปล่านี่โบกแล้ว सर सेक्टर 24 में जाना है मेरे साथ फॉरनर है फॉरनर है เขาไม่ผ่านใครไปเนี่ยเอาแต่คนขายของผ่านไปแล้วนะมอเตอร์ไซค์ก็ผ่านไปแล้วไอ้เราก็ผ่านแล้วไปต่อค่ะทุกคนนึกว่าการมาจุ่มน้ำครั้งนี้จะจบที่นอกเมืองซะละโอ้ยแล้วที่เห็นสองข้างทางนะคะก็จะเห็นคนเดินเต็มไปหมดเลยนะว่าจริงงานมหากุมภเวลาอย่างที่บอกมันมีทุก144 ปีดังนั้นสำหรับชาวอินเดียแล้วมันคือช่วงเวลาที่สำคัญมากนะเขาก็จะเก็บรวบรวมเงินน่ะพาพ่อแก่แม่เฒ่าลูกหลานขึ้นรถไฟกันมาแล้วก็หอบข้าวหอบของอาหารแล้วก็จะมาค้างคืนกันริมน้ำเนี่ยโอ้โหมึงนะคะเรากำลังข้ามสะพานดูบริเวณจัดงานทุกคน my god พื้นที่จัดงานนะคะคือ 4,000 เฮกเตอร์นะหรือ 25,000 ไร่ค่ะทุกคนดูแสงไฟสิคะโอ้มองเข้าไปดีๆนะเป็นเต็นท์หมดเลยนะคะเพราะว่าเป็นที่พักชั่วคราวนะเขาบอกว่ามีพื้นที่เต็นท์นะถึง 160,000 แห่งค่ะอันนี้นะคะคือแม่น้ำคงคาที่เราข้ามไปนะคะว้าว my goodness โอ้ดูสาดูอย่างคูลโอ้สาดูโซคูลโอ้ส
สุดมาก งานใหญ่ของใหญ่ของใหญ่จริงๆนั้นเป็นกุมบาเมลาพาร์กิ้งนะคะเขาบอกว่าจอดได้ถึง 500,000 คันเลยนะคะเป็นลานเป็นชั่วคราวเนี่ยค่ะถึงแล้วค่ะกุมกูตีนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าเป็นยังไง นี่เป็น reception นะ Hi Sari you are the owner Yeah, Samir. Samir yes Yes, Samir yes, nice to hi. meet you yes Your name? Monton Monton from Thailand. yeah from Thailand Yes, exactly yes, I have yeah booking. จุด reception ของเรานะคะทุกคนออกเดินทางจากกรุงเทพตอน 8:30 มาถึงนี่ตอน 2:30 ค่ะ12 ชั่วโมงเอง เด็กมากถ้าเทียบกับผู้แสวงบุญคนอื่นๆนะคะนี่ถือว่าสบายมากเลย มีแบบรถติดมีงงๆ มีคนเยอะนิดหน่อยแต่ว่าชิลผ่านมาเลย อินเดียแหละเป็นอินเดียไปแบบนี้ถ้าเข้าใจธรรมชาติของที่นี่มันก็จะสบายๆค่ะยังไม่พร้อมหลับหรอกเดี๋ยวกินอะไรกันเขาก็จะมีอาหารบริการนะเป็นเพียวเวจนะคะ What is this one? Potato. Potato อันนี้เป็นดาว No. อันนี้คือ rice อันนี้คือ potato นะคะทุกคน อาหารมาแล้วค่ะทุกคน นี่ดาวอาลูโกบี้ อันนี้ไม่รู้อะไร อันนี้ปอมปลาดู อันนี้ข้าวนะคะ ชิมดาวเขาดูดีมาก thank you ดีกว่ากลางวันเยอะเลยโอ้โหอร่อยเลยอันนี้คืออาลูโกบีก็เป็นมันฝรั่งบรอกโคลีแล้วก็ขิงค่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่ว่าหอมเยอะมากแต่ก็ไม่เป็นไร กินหน่อยก็ได้หอมเยอะมากเลยไปกินข้าวก่อนนะคะบรรยากาศรอบๆก็สะอาดมากเลยนะคือพื้นมันจะเป็นทรายนะคะเขาก็มีการเอาผ้ามาปูอะไรต่างๆเนาะแล้วก็เนี่ยประกอบขึ้นมาเป็นเต็นท์ค่ะเต็นท์กระโจมแบบนี้แล้วก็เต็นท์ใหญ่ๆแบบนี้ที่มีห้องน้ำอยู่ข้างหลังค่ะสุดตรงนู้นจะเป็นห้องน้ำรวมนะคะก็จะมีเต็นท์หลายแบบนี่คือที่พักของเรานะคะคือเต็นท์ค่ะทุกคนนี่ดูสิว้าว nice เฮ้ยนี่มีปลั๊กด้วย แล้วก็มีที่กันยุงด้วย พ่นควันปุ๋ยๆออกมา มันคือห้องน้ำโอ้สุดยอดไปเลย ยุงเยอะเหมือนกันนะคะที่นี่เหมือนแบบหนาวด้วยตอนนี้คือหนาวอุณหภูมิประมาณน่าสักแบบ16-17อะแล้วยุงก็เยอะเหมือนกันนะคลิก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 นี่ค่ะคือห้องพักอีก2-3 คืนข้างหน้าค่ะทุกคนดูสิคะดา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 อาบน้ำเสร็จแล้วหนาวมากพรุ่งนี้เช้าตั้งใจว่าจะไปจุ่มตัวที่ตรีเวณีสังกัมซึ่งเป็นบริเวณที่แม่น้ำคงคากับยมุนาเนี่ยเขามาเจอกันนะส่วนสรัสวดีเนี่ยเมื่อกี้ไปนั่งรีเสิร์ชมานิดนึงในอดีตเนี่ยมันเคยมีแม่น้ำสายใหญ่ที่ชื่อสรัสวดีมาก่อนอยู่ในแบบบันทึกของคัมภีร์พระเวทต่างๆแต่ในปัจจุบันน่ะแม่น้ำสายเนี่ยมันก็ได้เหือดแห้งไปแล้วถึงแม้จะยังมีบางคนเชื่อว่ามันยังไหลอยู่ด้านทางใต้อยู่แล้วก็มารวมแม่น้ำคงคากับยมุนาแบบนี้ค่ะโดยก่อนที่พรุ่งนี้เราจะไปร่วมงานกุมภเมลาแล้วก็ไปจุ่มตัวลงน้ำก็อยากจะมาเล่าเรื่องแบบที่มาของงานกุมภเมลานี้แล้วก็ตำนานเรื่องน้ำอมฤตให้ฟังก่อนค่ะคำว่ากุมภะหรือกุมเนี่ยนะคะแปลว่าหม้อมันเกิดมาจากตำนานการกวนเกษียณสมุทรคือเจ้าการกวนเกษียณสมุทรเนี่ยมันเกิดจากว่าเทวดาเขาต้องการได้น้ำอมฤตออกมาเพื่อดื่มแล้วก็เป็นอมตะ
จะได้ไปสู้กับเหล่าอสูรได้อะไรเงี้ยแต่การกวนเกษียณสมุทรมันใช้คนมหาศาลแค่เหล่าเทพกวนอย่างเดียวมันไม่พอเหล่าเทพก็เลยไปออกอุบายชวนเหล่าอสูรเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมาช่วยกวนเกษียณสมุทรดีกว่าแล้วพอได้น้ำอมฤตออกมาเราได้แบ่งกันดื่มแล้วก็จะเป็นอมตะกันทั้งคู่ค่ะและแล้วการกวนเกษียณสมุทรก็เริ่มต้นขึ้นนะคะโดยมีการเอาภูเขามันทรณะเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางการกวนแล้วก็มีพญานาคราชนะคะเป็นเหมือนเชือกดึงฝั่งหัวเหล่าอสูรเป็นคนดึงฝั่งหางเหล่าเทพเป็นคนดึงบนภูเขามันทรณะเนี่ยนะคะก็จะมีพระนารายณ์ยืนอยู่แล้วพระองค์ก็แบ่งร่างเป็นเต่านอนอยู่ข้างล่างทีนี้การกวนเกษตรสมุทรเนี่ยนะคะก็ดำเนินไปประมาณ1,000 ปีสิ่งแรกที่ออกมาคือหม้อพิษค่ะซึ่งเป็นพิษที่มีความรุนแรงสูงมากเรียกว่าถ้าหล่นลงมาในโลกมนุษย์เนี่ยมนุษย์ก็คือเอาชีวิตไม่รอดแน่ๆด้วยความรักและเมตตาต่อมนุษย์นะพระศิวะก็เลยตัดสินใจแบบดื่มน้ำพิษเข้าไปเลยทันทีที่พิษจะผ่านพระศอหรือคอของพระศิวะเนี่ยนะคะภรรยาของพระองค์นะคือพระนางปวารตีเนี่ยก็เห็นถ้าลงไปข้างล่างเนี่ยพระศิวะจะได้ผลกระทบอย่างหนักมากๆนะคะนางก็เลยจับคอพระศิวะไว้ให้พิษมันค้างอยู่แค่ตรงนี้ก็เลยเป็นตำนานของพระศอสีนิลถ้าคนไทยจะคิดว่าสีดำแต่ว่าในนี้ก็จะเรียกว่าเป็นสีน้ำเงินค่ะพอหลังจากนั้นก็มีการกวนต่อไปเรื่อยๆนะคะสิ่งพิเศษต่างๆก็ออกมาเรื่อยๆนะจนสุดท้ายก็ได้น้ำอมฤตออกมาค่ะและในจังหวะที่เขาเข้ายื้อแย่งน้ำอมฤตกันเนี่ยนะคะน้ำอมฤตบางส่วนก็ได้หล่นลงมายังโลกมนุษย์ค่ะโดยทางตอนเหนือเขาจะเรียกว่าปรายากาศทางตอนใต้ก็จะเรียกว่าสังกัมค่ะซึ่งแปลว่ามวลน้ำที่มาเจอกันแล้วเกิดพลังงานขึ้นโดยตามหลักโหราศาสตร์แล้วก็แบบภูมิศาสตร์ต่างๆที่เขาคำนวณกันเนี่ยนะคะเขาบอกว่าในช่วงลัติจูดนี้ในบริเวณที่มวลน้ำมาเจอกันในเวลา1-1พื้นที่นี้ก็กลายเป็นพื้นที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีพลังอย่างมหาศาลค่ะถ้าเป็นหนังก็เหมือนประตูมิติมันเปิดอะไรแบบนั้นน่ะซึ่งตามการคำนวณเนี่ยนะคะที่เรื่องการดวงดาวเรียงตัวอะไรต่างๆเนี่ยทุก12 ปีมันก็จะมีกุมภเมลาเกิดขึ้นและทุก12 รอบของ12 ปีนี้ก็เกิดเป็นงานมหากุมภเมลาขึ้นซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พื้นที่นี้มีพลังมหาศาลอย่างมากให้มนุษย์อย่างเราสามารถไปรับพลังงานเหล่านี้มาได้ค่ะซึ่งจริงการแสวงบุญนี้นะคะมันเริ่มต้นจากโยคีแค่ไม่กี่คนเองมาจนถึงปัจจุบันก็กลายเป็น400 ล้านคนจนได้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปดูกันว่าที่เขาบอกคนเยอะเนี่ยคนเยอะจริงไหมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปนอนพักก่อนดีกว่านะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าค่ะสวัสดียามเช้าค่ะถ้าถามว่าเมื่อเช้าได้อาบน้ำไหมก็ตอบอย่างเต็มปากเลยว่าไม่ได้อาบหนาวมากจริงเลยเดี๋ยวเรามีนัดกับไกด์ท้องถิ่นค่ะเพื่อจะไปเขาเรียกว่าอังการาแคมป์ซึ่งเป็นแคมป์ที่นากาสาดูเขาอยู่รวมตัวกันโดยนากาสาดูเนี่ยนะคะเป็นนักบวชแบบสุโตะหรือว่าอากอรีค่ะเขาจะโอบรับทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดูน่าขยักขยงแค่ไหนในสายตาสังคมก็ตามโดยเป้าหมายของเส้นทางอากอรีเนี่ยก็มีหลากหลายบ้างก็เพื่อควบคุมพลังงานของตัวเองบ้างก็เพื่อควบคุมพลังงานของคนอื่นบ้างก็เพื่อความหลุดพ้นค่ะเส้นทางจิตวิญญาณไม่ได้มีเส้นทางเดียวไงมันเป้าหมายเดียวแต่มันมีหลายเส้นทางแป๊บนึงนะคะโอ้โหควันมาแป๊บนึงนี่เขาก็เป่ามาเต็มหน้าไปเลย And what's your name? Aditya Singh. Aditya Singh. Aditya Singh. Yeah. You'll be my guide today นะคะ Let's go and join this beautiful event. Okay, let's Okay. go. มอเตอร์ไซค์อินเดียอีกแล้วทุกคน Now, one of the world's largest religious festivals starts today in India. 400 million Hindu pilgrims are expected to take part in India's Mahakumbh Mela religious festival. เยอะจริงเรามาถึงจุดจอดแรกนะคะ เป็นจุดดูวิวค่ะ
โหแล้วนี่ที่เห็นก็คือแม่น้ำสุรสวัสดีนะคะสีก็จะค่อนข้างเข้มนิดหนึ่งนะทุกคนในขณะที่จากกังกานะคะตรงนั้นนะคะนี่ก็จะเป็นสีแบบมัดนิดนึงนะเป็นสีโคลนๆเลยค่ะ Is this like the most crowded It is most crowded because Mahakumbh is coming after such a long time. So people are coming here. I can guarantee you there is no power on this earth who can gather such a long, huge crowd. Okay, and it's like a power of this river. เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าจุดตรงนั้นนะคะจุดที่เห็นตรงนั้นนะที่คนเขาจะไปลงแช่น้ำกันนะก็เชื่อว่าอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะมันคือจุดที่มีน้ำอมฤตก็แปลว่าถ้าเราดิฟลงไปเนี่ยเราก็อาจจะได้ส่วนหนึ่งของน้ำอมฤตมาด้วยนะคะเหมือนนอกจากเป็นอมตะแล้วเนี่ยนะก็เป็นการล้างบาปทั้งหมดค่ะกังกาเนี่ยนะคะสำหรับชาวอินเดียเขามองเป็นแม่เนาะเขาเรียกว่ากังกามานะคะการจะขอว่าเฮ้ยฉันทำผิดไปแล้วนะช่วยให้อภัยฉันหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะคนที่เราจะขอได้ก็คือจากแม่เนาะเห็นนะในงานนะมันก็จะเกิดทุกอย่างมากมายนะคะคนก็เดินกันไปจุ่มน้ำกันคนจุ่มเสร็จก็เนี่ยนั่งกินชาอะไรกันอยู่ตรงนี้รถติดกันแบบสุดๆแล้วที่สังเกตเห็นทุกคนก็จะมีแบบที่ตรงหน้าผากนะมันเป็นเหมือน What is it on the forehead Like after the dip, they took blessings and they put chandan. โอเคถ้าใครที่ไปดิฟมาแล้วก็จะเห็นหน้าผากเลยอย่างคุณลุงคนนี้เราอยู่ในคลื่นมนุษย์เราเรียบร้อยค่ะของเยอะจริงๆมีธงด้วยค่ะนี่ค่ะธงศิวะนะคะมาเป็นกลุ่มเดียวค่ะคุณมิ้นเนี่ยชอบอินเดียมากอย่างเวลาเราเดินทางสมัยก่อนอะถ้าตอนไหนรู้สึกเดินหมดพลังก็จะมาอินเดียมาชาร์จเพราะที่นี่พลังงานมันเยอะมากแล้วก็ความเป็นมนุษย์มันสูงมากอะแล้วก็คนที่นี่ก็มี devotion สูงมากเหมือนกัน devotion เขาในการทำสิ่งต่างๆนะหรือในการแสวงหาเส้นทางการไปสู่แบบมุคติอะก็คือการหลุดพ้นอะชัดเจนอยู่ในชาตินี้มากฉะนั้นทุกอย่างรวมตัวกันนะมันคือสุดยอดไปเดี๋ยวเราเข้าวัดหนุมานเลยค่ะการเข้าวัดหนุมานนะคะเขาต้องถอดรองเท้าแล้วก็รองเท้าก็มาอยู่แถวนี้มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนั้นอะไรเนี่ยอะไรกันอันนี้เราพยายามจะเข้าไปในวัดหนุมานแต่คิดว่าโดนแม่น้ำแก่งฝูงชนผลักเข้าไปน่าจะไม่เข้าดีกว่าค่ะคนเยอะมากระหว่างทางนะคะจะไม่ใช่อินเดียเลยถ้าไม่มีสตรีทฟู้ดขายนะคะซื้อรองเท้าแตะใหม่อยู่นะคะเพราะว่าเขาทำหายไปแล้วก็เลยมาซื้อใหม่นี่ค่ะไฟที่เราเห็นทั้งหมดนะคะสะพานที่เราเห็นทั้งหมดภายใน2 เดือนนะมันก็จะถูกเอาออกหมดแล้วค่ะเป็นเซตอัพแบบพิเศษนะสำหรับงานมหากุมภเมลาเท่านั้นนะคะเรากำลังข้ามสะพานแล้วสะพานชั่วคราว35 แห่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่องานมหากุมภเมลาทุกคนตัวสะพานนี่นะคะก็จะสร้างอยู่บนเหมือนถุงลมอ่ะนะแล้วก็ปูด้วยไม้ด้วยแผ่นเหล็กค่ะสะพานแห่งนี้นะคะข้ามแม่น้ำกังกาก็จะเห็นคนแบบดูข้างๆนะข้ามมาฝั่งไหนก็ไม่รู้มิ้นงงไปหมดแล้ว
This is practice. बाबा जी पूछ रही हैं आप क्या करते हैं, कैसे करते हैं, थोड़ा सा बता दीजिए. ये नहीं बताते, उठाओ इसको. He is like he will not tell what he do. He is not interested in you at all. He don't want to tell his everything. कैसे मिलता है आशीर्वाद पूछ रही हैं. आशीर्वाद दे तो रहे हो. ये क्या आशीर्वाद ये धोने का. आशीर्वाद he gave you the blessings. सबसे बड़ा देवता ये है. ये बड़ा कोई देवता उन्हें लगाया ना आपको. बस ये आशीर्वाद है. See what do you want exactly? चला जाओ.คือเป็นนากาสาดูนะก็สังเกตว่าเขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะคือเขาแบบอยู่ในบนภูเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เทศกาลนี้เขาก็ลงมากันนะคะและสิ่งที่เขาทำนะคะก็คือจะเหมือนมาเบรสเราอ่ะก็คือเบรส1แปะตรงนี้ปุ๊บเสร็จปุ๊บวางใส่มือเอาเข้าปากไม่รู้ขี้เท่าอะไรเหมือนกันแต่ว่าก็เอาเข้าปากไปแล้วนะคะเมื่อกี้ก็พยายามจะถามว่าเขา practice อะไรบ้างเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่บอกนั่นแหละโดยบริเวณนี้นะคะจะชื่อว่าอังการานะอังการาเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเหมือน13อังการาด้วยกันเขาถือว่าเป็นกลุ่มผู้ปกป้องพื้นที่ของกรุงบาเมลาแห่งนี้นะคะซึ่งก็จะมีนากาสาดูก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอังการานะซึ่งจริงๆแล้วเราผ่านมาแล้วก็หลายๆแห่งเขาก็จะเหมือนเก็บของกลับไปแล้วเพราะว่าเขาจะอยู่กันจนถึงวันที่12เท่านั้นอันนี้มันผ่านมาแล้วเนาะเป็นแบบท้ายๆของงานแล้วเนี่ยค่ะเขาก็จะย้ายไปที่อื่นกันนะคะนี่ก็จะมีบาบ้าเต็มไปหมดเลยเนี่ยเรียกกวักมือเรียกกันใหญ่แล้วอันนี้ก็มีบาบ้าฝั่งนี้ก็มีบาบ้านะคะนี่คือเด็กน้อยบาบ้าดูสิเด็กมากเลย स्माइल थैंक यू बोलो बेटी कि इंडिया के लिए थैंक यू है इसमें मुक्त होते हैं यहाँ मुक्ति प्रदान होती है अमृतपान होता है वैकुंठ लोग यहीं प्रयागराज में आ गया है अमृतपान करा रहा है हर हर महादेव हर हर महादेव पूजा बेटी और अच्छा यात्रा हुआ इंडिया अच्छा है India is good. Journey is good. थैंक यू बाबा थैंक यू बाबा थैंक यू बेटी थैंक यू बाबा हाँ मनी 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 हर हर महादेव thank you บาบาเหมือนบาบ้าแต่ละคนนะเวลาเรามารับเดรสซิ่งนะคะมันก็ต้องดูด้วยนะเพราะว่าเวลาเขาวางมือบนหัวเราอ่ะบางทีอ่ะบาบ้าเขาก็จะ practice การเอาพลังงานของคนอื่นด้วยไง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะอันนี้เป็นเรื่องจริงเขาก็จะเตือนกันอย่างเงี้ยเรากำลังจะไปจุ่มตัวลงน้ำยามเย็นกันนะคะจุ่มรอบเย็นแล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะจองเรือไปจุ่มรอบเช้าค่ะมาทั้งทีจุ่มหลายๆรอบสิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นนะคะครั้งนี้ที่มาอินเดียนะคือสะอาดมากสะอาดจริงๆมีคนที่แบบเหมือนคอยปัดกวาดอะไรเงี้ยเยอะมากๆแล้วก็ถังขยะเยอะมากๆด้วยค่ะดีมากๆเลยสำหรับงานเทศกาลใหญ่ขนาดนี้ถือว่าสะอาดมากการจัดการขยะดีมากนี่ถึงท่าน้ำแล้วค่ะเนี่ยก็จะเห็นสาหรีตากกันเป็นทางเลยนะคะที่ริมน้ำนะคะตรงนี้ก็จะเป็นห้องเปลี่ยนชุดทั้งหมดเลยนะสำหรับผู้หญิงนะคะก็คือสามารถมาเปลี่ยนชุดได้เลยนะแล้วก็จะมีคนนี้นะคะเพิ่งเป็นสาวดูตรงนี้นะคะทำหน้าที่แปะหน้าผากพอเราจุ่มปุ๊บเขาก็จะแปะหน้าผากให้เราเหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่าจุ่มแล้วจ้าเขาน่าจะดูแบบมีมันตราอะไรก่อนนะคะเนี่ยเขาทำพิธีอยู่ค่ะก่อนจะลงน้ำกระแสน้ำแรงมากเลยนะคะโอ้โหแรงจริงๆถ้าลงไปคือหายอย่างเดียวบริเวณที่เขาให้ลงอาบน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็จะกั้นไว้มีทุ่นกั้นเนาะอย่างนี้นะคะแล้วก็จะยาวไปอย่างนี้
ก็จะปลอดภัยมากแล้วเขาก็จะมีเรือเนี่ยไม่ให้คนปีนออกมาหรืออะไรอย่างนี้ด้วยค่ะเรารับรู้ได้ถึงพลังงานของสายน้ำเลยอะมันแบบมากกว่าความสดชื่นไปไกลเลยไม่เหมือนบางสิ่งบางอย่างในตัวเรามันสั่นไหว อาจจะพ้นหนาวก็ได้เรารับรู้ถึงพลังงานเลยเพราะว่าในร่างกายของเราก็มีน้ำ 72%เวลาที่น้ำมีพลังในช่วงเวลาเนี่ยเราก็ได้หลับไปด้วยเข้าใจแล้วทำไมคนมากันสุดมากเดี๋ยวไปเช็ดตัวละหนาวสวัสดีครับเช้าค่ะตอนนี้เวลาตี 5หนาวมากๆเดี๋ยวเราจะต้องไปที่ท่าเรือเช่าเรือไปที่ตริเวณีสังกัมเป็นการจุ่มตัวกลางแม่น้ำที่แม่น้ำสองสายบรรจบกันอาจจะได้ดูอารตีตอนเช้าด้วยรอดูอีกทีเพราะว่าคนขับที่จะไปส่งโทรไปเมื่อกี้เขาบอกว่าอ้าวเธอตื่นเหรอดูผิดหวังเขากำลังจะมารับจะให้จัดอาดไปแล้วเช้านี้แต่คนไม่น้อยเลยนะคะนี่เวลาตี 5นะโอ้มีขวดนะคะไว้ใส่น้ำ water bottle na okay so these three are already waiting for you Okay, hi. Oh my god. Can we take a small one? How much is it? One. 40? 130 रुपया นี่ค่ะ130 รูปีนะคะสำหรับใส่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะก็จะมีหลายไซส์ว่าจะแบกแบบไหนไปนะคะได้ที่ใส่น้ำศักดิ์สิทธิ์มาแล้วค่ะขวดใส่น้ำอมฤตเขาบอกเวลาแบบมันมีอย่างบ้านใหม่ที่เราไปหรือสถานที่ที่แบบมันแปลกๆเลยก็ให้เอาน้ำเนี่ยพรมไม่รู้ช่วยได้หรือเปล่านะต้องลองบรรยากาศรอบๆเขาก็จะมีขายพวกกระทงอย่างเงี้ยนะคะที่เขาจะจุดไฟแล้วก็ลอยลงไปในแม่น้ำอะไรประมาณเนี้ยนะเรือที่นอนหรือเปล่าใส่กับเป๊ะดิมันเป็นแบบว่าเรือเป็นร้อยลำอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะลอดกันไปนะดูรอบๆนี่นะคะเป็นอย่างเงี้ยรอบโอ้มานั่งบนเรือแล้วค่ะค่อนข้างสะดวกสบายทีเดียวถ้าไม่ติดว่าเรือข้างๆอาจจะบาดก้นเราได้โอ้ยตาย My goodness ยามเช้าวันนี้กับเรือพยายามออกจากท่าเป็นร้อยลำพร้อมๆกันสุดมากโอ้
นกที่เราเห็นนี่นะคะคือเขาอพยพหนีหนาวมาอยู่ที่นี่นะคะ เป็นนกมาจากไซบีเรียค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะเห็นความแตกต่างของสีเลยนะ ที่เราอยู่นะคะคือแม่น้ำยามุนาสีมันจะเป็นสีเขียวค่ะ ส่วนปลายตรงนู้นนะจะเป็นแม่น้ำคงคาค่ะที่สีมันจะแบบออกน้ำตาลโคลนๆหน่อยค่ะ แล้วมันก็มาพบกันตรงนี้จริงๆตรงนี้เลยเนี่ยมันเลยเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มาดูจำนวนเรือสิคะดูค่ะเราก็ผลักเรือคนอื่นออกไปนะคะตรงนี้สวยมากๆมากๆมากๆจริงๆมากๆพระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะขึ้นเรือค่ะทุกคนบทเรียนก่อนกลับก็คือไม่ใช่ทุกความพยายามจะพาไปสู่ความสำเร็จค่ะ ดูคนเรือของเราในการผลักเรือนี่สิคะเขาผลักมาครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะทุกคนเรือก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ใช่อินเดียทำอะไรแบบนี้ไม่ได้จริงๆไม่ใช่อินเดียทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ และนี่แหละค่ะก็คือบรรยากาศการรวมตัวของมนุษย์ครั้งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของโลกที่คนกว่า400 ล้านคนเดินทางมาเพื่อมารับพลังงานที่ยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่ทุกๆ144 ปีจะมีสักครั้งหนึ่งตัวเองไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะกล้ามาเพราะคนเยอะขนาดนี้คือดูน่าหวั่นไหวอยู่เหมือนกันแต่แปลกดีที่ท่ามกลางคนมากมายความวุ่นวายต่างๆนานากลับมีบรรยากาศของความสงบอย่างน่าประหลาดเพราะคนที่มาที่นี่เขาตั้งใจมากันเพื่อมารับพลังงานดีๆมาเพื่อแสวงหาการหลุดพ้นมาเพื่อบรรลุเป้าหมายทางจิตวิญญาณในวันที่ดวงดาวเรียงตัวพลังน้ำหมุนวนมนุษย์ที่มีสายตาช่างสังเกตและสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ได้ส่งต่อความรู้เหล่านี้มาให้พวกเราเพื่อให้ทุกคนไม่ว่าชาติไหนศาสนาไหนก็สามารถมาเก็บเกี่ยวเอาพลังงานแห่งธรรมชาตินี้กลับไปได้มนุษย์ตัวเล็กๆอย่างมินเองก็ได้มาสัมผัสกับพลังงานอมหาศาลนี้เช่นกันได้จุ่มตัวในบริเวณที่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3สายมาบรรจบกันอย่างที่ตั้งใจมิ้นขอส่งต่อพลังงานดีๆนี้ให้กับทุกคนนะคะ
อีก140 ปีข้างหน้าถ้ายังอยู่ก็อย่าลืมไปกันนะแต่มิ้นท์น่าจะไม่อยู่แล้วค่ะ